สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพวกคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นไม้ไอติมไม้ไอศครีมเป็นไม้ไอติมขนาดเล็กนะครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันครับทำงานประดิษฐ์งานใช้สอยกันครับงานตกแต่งครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับผมชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับเก็บมาทำกันครับโอเคครับติดตามชมครับผมจากไม้ไอติมครับผม